นี้ของหนูนี่น่ารักเขามีคนเล็กหลายนะหมวกนะผ้าเปื้อนลูกผ้าเปื้อนจัดไปจัดไปเลยครับหาแม่เลยหาแม่เลยแม่เรียกว่าแม่เอาเป็นแบบคลิปสั้นๆต๊อกแต๊กแค่นั้นเก็บให้พี่น้าเล่นด้วยไหมมาหัวเมื่อกี้เราถามว่าเอาหัวไหมทุกคนบอกใส่หัวแปลว่าอะไรตุ๊จีเดี๋ยวพูดอะไรแฮโจว่าเรียกอะไรเพื่อนแฮโจแฮร้องเพลงเหรอแฮโจเอาไทยอยู่เหรอเอาอีกแล้วเขาได้ชาร์จแบตไว้น้องให้น้องเดี๋ยวให้น้องด้วยน้องพี่เอาดอกให้อะลูกขอบคุณค่ะก่อนเล่นนี้อ่ะคะนี่มันแดดนกมีนกด้วยเหรอคะดูก่อนมาแบบนี้ก่อนไส้กรอกนกอยู่ไหนตรงนั้นมีเต่าอะเปล่าไหนดูไปดูหน่อยเข้าปึ๊ดเอาแบบเอาไหมอมรนี่เอาก่อนรับเอาก่อนเดี๋ยวเราต้องไปอาบน้ำผ้าแล้วไปที่ใหม่นะตามเวลาหน่อยไปแล้วนั่งพักในรถไปอ๋อพี่เหนื่อยอีนี่อยู่ไหนไม่ได้ไปต่อไปคาเฟ่ สายแท็กนี่แหละ แข็งเหรอโอ้ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่านาดีนุ่มนิ่มได้ไปโรงเรียนไปให้เจียวไข่อะอันนี้นาดีต้องถ้าอ่อนทั้งคู่อะแย่เยี่ยมไม่ตลกเป่งแน่ เจนี่มองน้าเหรอน้องแม่พร้อมโอ้ยมดนะมดแดง
นะแอบยากอยู่ออกไปตรงนี้หน่อยจ้าสวยไหม สวยค่ะจัง เห็นไหมถ่ายไหมถ่ายพ่อเราไม่ได้นะ ตอนเขาขี่อ่ะครับ ถ้าได้แล้วก็สนุกเหรอ มันเหนื่อยตรงไหนอ่ะ ดูนี่ดูนะพี่เหนือดีครับ ดูดิอยากเอามาอย่ากินนะ อันตรายจ้ะจ้ะดูดิพักหน่อย
หนูดีโอ้ยไม่ขาพี่ยังไม่มีขนเลยอ่ะนี่ไงเนอะดูนี่